หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขามองโป๊กเกอร์เป็นกีฬาหมดนะโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยเอาแค่อาเซียนของเรา10ประเทศเนี่ยรอบๆบ้านเราเนี่ยทั้งกัมพูชาทั้งเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันจัดแข่งโป๊กเกอร์หมดประเทศที่เขาเคร่งมากกว่าเราเขาก็จัดแข่งโป๊กเกอร์จริงๆเนี่ยกีฬาโป๊กเกอร์เนี่ยผมว่าถ้าเกิดเราจะเปรียบเทียบว่าเป็นกีฬาหรือเป็นการพนันเนี่ยเราเปรียบเทียบกับหวยใต้ดินหวยรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนลอตเตอรี่หรือหวยเนี่ยไม่มีใช้ฝีมืออะไรเลยใช้ดวงอย่างเดียวบอกกีฬาที่เล่นกันแล้วก็เป็นการใช้ความคิดใช้สแตทใช้ความรู้เชิงคณิตศาสตร์ใช้การอ่านใจคนใช้ mindset ใช้จิตวิทยากลับไปมองว่าเป็นการพนันเนี่ยอันนี้คือบ้านเรานะเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรามาคิดใหม่เนี่ยมันจะนำการท่องเที่ยวแล้วก็สามารถจะนำเอาเรื่องต่างๆที่มองว่ามันผิดกฎหมายมันไม่ดีเนี่ยเอากลับมาให้ถูกกฎหมายแล้วก็เป็นตัวที่จะนำการท่องเที่ยวนำการหารายได้ของประเทศได้แต่ตอนนี้อุณหภูมิเราอยู่ที่ลบเท่าไหร่นะเราต้องดูก่อนลบ6ครับหนาวมากเราจะเริ่มต้นทริปนี้กับการเที่ยวของเราด้วย Apple Cider ร้อนๆครับแต่ความร้อนเนี่ยเข้าตัวเราก่อนพี่ลองถือว่าโอ้ยร้อนจีเลยว่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดคริสต์มาสแล้วนะครับก็บรรยากาศจะได้บรรยากาศที่เนี่ยมีผิงไฟในหน้าหนาวแล้วก็มีตลาดที่ขายแบบช็อกโกแลตร้อนขายไวน์ร้อนเข้ากับตลาดคริสต์มาสมากเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปเดินดูข้างในว่าข้างในมันมีอะไรขายบ้างไฮไลท์สำคัญเลยครับมีปราสาทที่โดดเด่นเป็นสง่าแล้วก็จัดไฟสวยงามมากแล้วก็ยังมีหอนาฬิกานะครับคนจะยืนมุงกันเยอะมากรอนาฬิกาดังแล้วก็จะมีคนแบบเอามาถ่ายคลิปแบบใครที่มาแวะเวียนที่นี่ก็ต้องเข้ามายืนรอครับเสียงนาฬิกาดังตอนนี้ในปีนี้ที่ผมมานะครับอุณหภูมิปัจจุบันน่ะ-6แต่ผมดูในพยากรณ์อากาศแล้วมันลงไปได้ถึง-10 -11เลยบางวันซึ่งมันหนาวมากๆคือตอนนี้เราใส่เสื้อ3ชั้นแล้วยังไม่อยู่จริงๆอ่ะอย่างปรากนี่ผมมาครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็เที่ยวไปแล้วแต่จริงๆถ้าให้มาซ้ำคงไม่มาหรอกหนาวมากหาโอกาสยากที่จะมาเพราะเราคงเลือกไปประเทศอื่นดีกว่าถูกไหมครับเพราะว่าเราอยากไปประเทศที่มันแบบแปลกๆมากขึ้นแต่ที่มาปรากรอบนี้เพราะว่าเขาจัดอีกรอบนึงไงแล้วเราก็จำได้ว่าที่นี่มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็โอเคเราก็มาพร้อมมาอยู่แล้วครับเคยไปที่เวกัสทีหนึ่งโป๊กเกอร์นะมันก็แน่นเกินไปอ่ะคือพอมันใหญ่มากปีที่ไปเล่นคนเล่นประมาณสัก 7,000 กว่าคนอย่างเงี้ยมันอาหารการกินอะไรมันก็วุ่นวายไปหมดช่วงเบรกทีหนึ่งเนี่ยมีเวลาให้เรา15นาที20นาที25นาทีมันไม่ทันเพราะพอเบรกปุ๊บไปเข้าห้องน้ำก็ต่อคิวกันแบบ20-30 คนไปทานอะไรก็ต่อคิวกันยาวอย่างเงี้ยไม่ทันแต่ว่าถ้าเป็นยุโรปผมว่ามันการบริหารจัดการเขาจะดีแล้วคนเล่นก็อาจจะสัก 3,000 คน 2,000 คนอย่างเงี้ยเขาก็สลับวันกันเล่นจนกระทั่งพอคนเหลือน้อยก็ค่อยไปเล่นรวมกันจัดในโรงแรมใหญ่ๆบริหารจัดการที่ดีก็ค่อนข้างจะสะดวกสบายทั้งอังกฤษทั้งมอนติคาร์โลทั้งบาร์เซโลนาฝรั่งเศสปรากจัดดีหมดแต่ถามว่าชอบที่ไหนที่สุดผมชอบที่อังกฤษมากที่สุดประเทศไทยเหมาะมากเลยเพราะว่าคนชอบมาเที่ยวอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีแบบกิจกรรมที่ข้างนอกห้องโป๊กเกอร์แบบ night life day life อะไรเงี้ยอาหารผมคิดว่าทุกเมืองในประเทศไทยเมืองเที่ยวเนี่ยเหมาะกันหมดเลยแล้วปลอดภัยด้วยผมว่ามาปรากเนี่ยขนาดบ้านเมืองเนี่ยหนาวแต่ว่าค่าใช้จ่ายไม่ค่อยแพงมากแต่มาที่เนี่ยมายากสำหรับคนทวีปอื่นคนยุโรปมาง่ายแต่ว่าทวีปอื่นเนี่ยต้องต่อเครื่องบินหมดเลยบางครั้งเนี่ยเราจะไปบางเมืองซึ่งเราคนไทยอ่ะบางทีเราก็ชอบสายการบินไทยเนาะบินแบบเป็นคนไทยด้วยกันอุดหนุนกันอะไรเงี้ยก็หลายๆเมืองการบินไทยไม่ลงยิ่งช่วงหลังโควิดนี่อาจจะยังน้อยอยู่ destination หลักๆที่มาปรากก็ไม่ได้เยอะอย่างเครื่องผมมาลงเนี่ยผมมาลงเช้ามาลง6 โมงเช้าแต่ว่าเครื่องที่มาปรากเนี่ยไฟล์แรกก็แบบ6-7 โมงเช้าก็เราไม่ทันอยู่แล้วไปทรานสิตเพราะมันต้องเดินไกลมากไปได้อีกไฟล์หนึ่งหลังจาก6-7 โมงเนี่ยเกือบบ่ายโมงเลยถ้าเกิดว่ามาถึงเช้าต้องอยู่สนามบินอีก5 ชั่วโมงเพื่อจะทรานสิตมาที่นี่ยากขนาดนี้เขายังได้เมนอีเวนต์ประมาณ700 คนที่ buy in 5,000 เหรียญไม่คิดดูด้วยว่าถ้าเกิดเราจัดได้ในเมืองไทยในกรุงเทพหรือภูเก็ตคนเขาบินมาได้มาจากหลายประเทศได้ในแค่ในเอเชียเขาบินมาตรงได้ทุกที่เลยแล้วอากาศเราเหมาะอุ่นไม่ต้องเตรียมเสื้อผ้าพิเศษอะไรเลย
ค่าใช้จ่ายถูกนักท่องเที่ยวเยอะมีค่าใช้จ่ายแบบใช้เงินข้างนอกห้องโป๊กเกอร์ได้เยอะแยะผมคิดว่าเมืองไทยนี่เหมาะที่สุดเลยที่จะจัดในเอเชียตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปรากเป็นครั้งที่ 2ของเรานะครับเพราะว่าจริงๆครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เราเล่นโป๊กเกอร์สตาร์เหมือนเดิมแล้วก็ได้แวะมีโอกาสเข้ามาเที่ยวปรากคราวนี้รู้สึกหนาวกว่าปีที่แล้วไม่หนาวมากนะประมาณ6 องศาบ้างหิมะตกด้วยคราวนี้ครับนี่-6-6ต่างกัน6ต้องบอกว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้เล่นโป๊กเกอร์สตาร์เราคงไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่แบบนี้นะครับแต่จริงอยากให้สะท้อนภาพกับที่ไทยเหมือนกันถ้าสมมติไทยเราจัดโป๊กเกอร์ได้นะครับผมคิดว่านะน่าจะมีโอกาสได้แบบไปทั้งเที่ยวแล้วก็แบบอยู่ทั้งก่อนแข่งหลังแข่งได้นานกว่านี้นะผมว่าอากาศแบบจริงๆผมชอบอากาศที่นี่นะแต่ผมไม่ไหวเลยพี่หนาวเกินจริงเนี่ยดูแต่งตัวขนาดนี้ยังหนาวเลยคุณสมบัติที่สำคัญหรือปัจจัยสำคัญผมคิดว่าต้องมีสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวเหตุผลคือมันมีบางประเทศที่มันแบบไม่ค่อยน่าเที่ยวอ่ะแบบมาถึงเล่นโป๊กเกอร์อย่างเดียวเลยอย่างไซปรัสเนี้ยในใจผมเองอ่ะไปครั้งที่2ก็เหนื่อยอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติวันที่เราตกรอบหรือวันที่เราไม่มีแข่งอ่ะเราไม่รู้จะไปไหนเลยอยู่แต่ในโรงแรมซึ่งมันไม่ค่อยเวิร์กอย่างมาปรากเนี่ยครับวันที่ผมไม่มีอะไรทำผมก็เดินไปตลาดคริสต์มาสผมก็เดินไปโอทาวผมเดินไปได้หลายที่มากเลยแต่ถ้าย้อนกลับมาไทยที่เที่ยวไทยอ่ะชนะทุกที่อยู่แล้วอ่ะหมายความว่าถ้าวันที่ไม่มีแข่งหรือคุณจัดยาวหน่อยอ่ะยังไงคนเขาก็มีวันเที่ยวอ่ะเขาอาจจะอยากให้เบรกหาวันเบรกเพื่อเที่ยวด้วยซ้ำนะครับผมว่าปัจจัย1เลยก็คือที่เที่ยวครับ2ก็เรื่องค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติที่ไหนที่ค่าครองชีพถูกโอเคคนก็อยากจะมาเที่ยวอยากจะมาอยู่เนี่ยนักโป๊กเกอร์หลายคนครับอยู่ที่ภูเก็ตเพราะอะไรเพราะค่าครองชีพถูกนี่ขนาดเรายังไม่จัดนะถ้าสมมติผมว่าถ้าประเทศไทยจัดอ่ะนักท่องเที่ยวน่าจะมหาศาลกว่าประเทศอื่นจริงๆเมืองไทยเรามีธรรมชาติที่สวยงามมีทะเลที่สวยงามมีหาดทรายมีแสงแดดมีแม่น้ำลำธารมีป่าเขามีสตรีทฟู้ดมีอัธยาศัยของคนไทยที่ดีที่คนอยากมาเที่ยวถ้าเรามีอะไรที่ดึงดูดเขาเช่นมีการจัดแข่งวิ่งมาราธอนบ้างจัดแข่งไตรกีฬาระดับโลกบ้างหรือแม้กระทั่งว่าส่งเสริมการแข่งฟอร์มูล่าวันแข่งอะไรต่างๆทุกทั้งหลายแหล่ระดับโลกเนี่ยคนจะเข้ามาเยอะเพราะว่าเขาได้เที่ยวซึ่งถ้าเกิดทำเนี่ยรายได้จะเข้าประเทศเยอะมากโป๊กเกอร์เช่นเดียวกันถ้าเกิดเราสนับสนุนแล้วเรามองว่าเป็นกีฬาถ้าบอกว่าไอ้ตัวแคชเกมที่เล่นกินเงินกันเนี่ยเป็นการพนันก็ไม่ต้องมีก็มีแค่ทัวร์นาเมนต์อย่างเดียวให้คนมาแข่งกีฬาที่ชื่อว่าโป๊กเกอร์ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะทุกคนอยากมาเที่ยวเมืองไทยถ้าเกิดผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเข้าใจแล้วก็สนับสนุนก็เชื่อว่านักกีฬาโป๊กเกอร์ในไทยจะไปได้ไกลแล้วก็โอกาสที่จะแข่งขันได้อย่างถูกกฎหมายในเมืองไทยก็น่าจะไม่ไกลเกินฝันนะครับก็อยากจะฝากถึงทุกคนว่าเรายังมีโอกาสแล้วผมก็ช่วยผลักดันเต็มที่อยู่ครับผมว่าเดี๋ยวนี้การเรียนโป๊กเกอร์เองนะง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยง่ายที่สุดเลยไม่เคยมีง่ายกว่านี้จะ subscribe หรือจะซื้อซอฟต์แวร์แล้วก็เรียนเองแค่ต้องการคน start ชี้ทางเราน่าจะศึกษากันเองได้ครับก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนคือต้องอย่ายอมแพ้เพราะทัวร์นาเมนต์แวร์เวนมันสูงอะต่อให้คุณจะเก่งยังไงไม่ใช่หมายความว่าคุณจะมีโอกาสได้แชมป์คุณต้องเจอไทมิ่งที่เหมาะสมแล้วเจอจุดที่ใช่อะหมายความว่าถ้ามันทุกอย่างมันองค์ประกอบมันครบอะคุณก็จะมีโอกาสได้แชมป์อย่างผมอะครับผมอาจจะเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ทุกโอกาสที่เข้ามาพอเกิดโอกาสไปลองเทคให้ได้เช่นเกิดโอกาสเทสลาอย่างเงี้ยคุณเล่นเทสลาไม่เป็นเรียบร้อยคุณแพ้ไปแล้วครึ่งทางเกิดโอกาสเจอ5 คนคุณเล่นช็อตแฮนด์ไม่เป็น6 คนคุณเล่นช็อตแฮนด์ไม่เป็นก็หมดโอกาสไปแล้วคุณนั่งเสียเปรียบเขา5 คนตรงนี้ครับมันประกอบรวมกันอะทำให้เรามีโอกาสได้แชมป์มากขึ้นแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับถ้าใครที่กำลังศึกษาอยู่ก็อยากให้ตั้งใจศึกษาต่อไปเพราะว่าถ้าทุกคนรู้ว่าเราควรเล่นแฮนด์ไหนในตำแหน่งอะไรอะเราได้เปรียบเยอะแหละเราอาจจะไม่เล่นแฮนด์มั่วๆอย่างแบบ4-7ซูทหรืออะไรที่มันแบบเราเล่นไม่ได้จริงๆอะเราอาจจะเล่นได้แค่เฉพาะบัตทอนแต่เราไปเล่น UTG อย่างเงี้ยเราอย่าลืมว่าเรานั่งข้างหน้ามีคนอีก 7-8 คนพร้อมจะฟรีเบทคุณเราก็ต้องคัดแฮนด์ให้ดีถ้าเราคัดแฮนด์ดีก็มีชัยไปเกินครึ่งเลยครับ